ทอล์กตอนนี้เนี่ยพยายามอยากที่จะชวนทุกท่านนะคะมามองในภาพใหญ่ขึ้นนะคะมามองถึงปัญหาหนี้ของครัวเรือนฐานรากมาเข้าใจร่วมกันมาเข้าใจต้นตอของปัญหานะคะเพื่อที่สุดท้ายเนี่ยอยากจะร่วมกันคิดนะคะถึงหลักคิดถึงแนวทางภาพใหญ่ของการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะเริ่มต้นด้วยนะคะอาจจะขอเกริ่นถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยก่อนนะคะที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะมีในระดับที่สูงมากนะคะหนี้ครัวเรือนไทยตอนนี้อยู่ที่ 91% ต่อ GDP นะคะซึ่งถ้าเทียบกับต่างประเทศนะคะก็ถือว่ามีระดับที่สูงนะคะแล้วก็จริงเติบโตเนี่ยก็โตในระดับที่สูงไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะจากข้อมูลเครดิตบูโรเนี่ยเราพบว่า1 ใน 3ของครัวเรือนไทยมีหนี้นะคะ1 ใน 6มีหนี้เสียนะคะแล้วก็หนี้ต่อหัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 350,000 บาทเลยทีเดียวนะคะปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยเป็นปัญหาที่น่ากังวลนะคะเพราะทำให้เรามาดูแล้วเนี่ยว่านี่อยู่ที่ไหนนะคะจะพบว่าหนี้สินส่วนใหญ่นะคะอยู่กับสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ 80% ของบัญชีสินเชื่อหนี้ครัวเรือนเนี่ยอยู่กับสินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็ personal loan นะคะสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะซึ่งเทียบกับต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้การลงทุนนะคะสินทรัพย์นะคะหนี้เหล่านี้เป็นหนี้ที่นอกจากไม่ก่อให้เกิดรายได้แล้วนะคะไม่มีหลักประกันดอกเบี้ยสูงนะคะการผิดนัดชำระไม่กี่ครั้งหนี้10,000 บาทจะกลายเป็น100,000 บาทจะกลายเป็นล้านบาทได้อย่างรวดเร็วนะคะหนี้ครัวเรือนไทยมีปัญหาและมีความน่ากังวลการที่2เพราะว่าคนกลุ่มใหญ่ของประเทศกำลังมีหนี้ที่อยู่ในระดับที่สูงเกินศักยภาพที่จะชำระได้นะคะครัวเรือนที่มีปัญหาหนี้สำคัญนะคะคือ1คือครัวเรือนที่มีอายุน้อยนะคะกลุ่มเด็กอายุน้อยนะคะที่ตอนนี้มีปัญหาหนี้เสียค่อนข้างเยอะนะคะและกลุ่มสำคัญก็คือเป็นกลุ่มครัวเรือนฐานรากที่เรากำลังคุยกันถึงวันนี้นะคะวิกฤตโควิดนะคะที่ทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือนทุกกลุ่มเนี่ยมีปัญหานะคะก็เราพบว่ามันซ้ำเติมครัวเรือนกลุ่มสำคัญของเราก็คือกลุ่มฐานรากเนี่ยมากกว่าปกตินะคะจริงๆไม่น่าจะยืนตรงไหนค่ะลองมาดูงานที่เราเห็นจากข้อมูลเครดิตบูโรนะคะก็ถ้าเป็นเส้นสีแดงเนี่ยจะเห็นถึงเส้นสีน้ำเงินก่อนนะคะเห็นถึงสัดส่วนของประชากรไทยที่มีหนี้นะคะเราพบว่าตรงสีแถบฟ้าๆนะคะเป็นช่วงที่มีการเกิดโควิดขึ้นนะคะก็พบว่ามีคนที่เข้ามาเป็นหนี้ใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะนะคะซึ่งคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มฐานรากที่จริงๆต้องเข้ามาขอซอฟต์โลนจากภาครัฐนะคะเส้นสีแดงคือสัดส่วนผู้กู้ที่มีหนี้เสียนะคะก็พบว่าหลังจากนั้นไประยะหนึ่งนะคะเมื่อมาตรการช่วยเหลือได้หมดลงนะคะก็พบว่าเริ่มเป็นหนี้เสียกันในวงกว้างมากขึ้นนะคะก็ตรงนี้เราก็พยายามจะชี้เห็นนะคะว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนมีปัญหาและปัญหาหนี้ครัวเรือนในกลุ่มฐานรากก็เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆจริงๆนะคะงั้นจะขอชวนทุกท่านมาดูเจาะลึกลงไปนะคะในปัญหาหนี้ของครัวเรือนกลุ่มฐานรากกันบ้างนะคะทำไมถึงน่ากังวลนะคะสี่ประเด็นสำคัญที่ทำไมครัวเรือนกลุ่มฐานรากปัญหาหนี้ถึงน่ากังวลนะคะขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาของเกษตรกรแล้วกันนะคะซึ่งก็เป็นครัวเรือนฐานรากกลุ่มใหญ่ของประเทศนะคะประเด็นแรกคือมีหนี้กันในวงกว้างนะคะแล้วก็มีภาระหนี้ค่อนข้างมากเลยนะคะอย่างครัวเรือนเกษตรกรจากข้อมูลสำรวจของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจปุ๋ยพากรทั่วประเทศนะคะก็พบว่า 90% ของครัวเรือนเกษตรมีหนี้สินนะคะแล้วก็มีหนี้สินเฉลี่ยอยู่ถึง 450,000 บาทเลยทีเดียวนะคะมีหนี้กันวงกว้างและใหญ่ขนาดนี้สำคัญก็คือการแก้หนี้คงไม่ได้เป็นการแก้หนี้หรือเป็นมาตรการที่จบได้ในระยะสั้นนะคะต้องใช้เวลานะคะประเด็นที่2ที่ทำให้น่ากังวลนะคะก็คือหนี้ส่วนใหญ่ของครัวเรือนฐานรากเนี่ยมีหลายก้อนนะคะแล้วก็มีหลายสถาบันการเงินด้วยนะคะโดยเฉพาะยิ่งสถาบันการเงินที่อยู่กึ่งในนอกระบบแล้วก็นอกระบบด้วยนะคะสำหรับเกษตรกรเองนะคะเราพบว่า1ครัวเรือนเนี่ยมีเฉลี่ย 3-4 ก้อนนะคะแล้วก็สถาบันการเงินนอกจากของภาครัฐแล้วนะคะก็มีทั้งสถาบันการเงินชุมชนเช่นกองทุนหมู่บ้านนะคะleasing นะคะแล้วก็สำคัญก็คือนอกระบบต่างๆนะคะครัวเรือนกลุ่มฐานรากเป็นกลุ่มสำคัญที่มีการพึ่งพิงสินเชื่อนอกระบบเป็นสัดส่วนที่สูงนะคะของเกษตรกรเอง 30% ของครัวเรือนเกษตรกรพึ่งพิงหนี้สินที่อยู่นอกระบบ
นะคะตรงนี้มันบอกอะไรนะคะ1มันบอกว่าเมื่อเราไม่สามารถมีข้อมูลที่มากพอเมื่อมีเจ้าหนี้หลายรายและมีนอกระบบด้วยนะคะการปล่อยสินเชื่อมันง่ายมากที่จะเกินศักยภาพของครัวเรือนนะคะประเด็นที่2ที่มันบอกก็คือการแก้หนี้ไม่สามารถทำได้ด้วยสถาบันการเงินเพียงสถาบันเดียวนะคะการแก้หนี้ครัวเรือนฐานรากจึงเป็นประเด็นที่สำคัญที่ยากระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องมีการร่วมกันแก้หลายๆสถาบันการเงินร่วมกันนะคะประเด็นที่3ที่ทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนฐานรากน่ากังวลก็คือหนี้ของครัวเรือนฐานรากส่วนใหญ่นะคะเกินมีมากเกินศักยภาพนะคะตรงนี้เราพยายามไปดูข้อมูลหนี้นะคะเอามาเปรียบเทียบกับรายได้นะคะในแกนตั้งนะคะแล้วก็เอาหนี้ไปเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ในแกนนอนของครัวเรือนเกษตรไทยทั่วประเทศนะคะสิ่งที่เราพบก็คือส่วนที่มันเกิน 100% ไปนะคะมีถึง 57% ของครัวเรือนเกษตรไทยที่มีหนี้สินเกินศักยภาพที่จะชำระได้นะคะพอไปดูพฤติกรรมการชำระก็จะพบว่าครัวเรือนส่วนใหญ่นะคะจริงๆในวงกว้างเลยทีเดียวที่มีการหมุนหนี้ก็คือกู้จากที่หนึ่งเพื่อไปโปะไปจ่ายคืนหนี้อีกที่หนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ทำให้เกิดการแก้ไขหนี้อย่างยั่งยืนได้นะคะส่วนตรงนี้มันบอกอะไรบ้างนะคะส่วนตรงนี้มันบอกว่าด้วยความที่หนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเกินศักยภาพที่จะชำระแล้วนะคะการแก้หนี้อย่างยั่งยืนถ้าให้เขาชำระแบบเดิมๆก็คงแก้ไม่ได้นะคะการแก้หนี้เก่าถ้าจะเกิดขึ้นได้จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ตรงตามศักยภาพซะก่อนนะคะซึ่งมันดูพูดง่ายนะคะแต่จริงๆด้วยความที่ครัวเรือนจำนวนมากมีหนี้และจะต้องปรับแบบเคส by เคสดังนั้นการแก้หนี้ของครัวเรือนฐานรากจึงเป็นการแก้ที่ค่อนข้างท้าทายเป็นอย่างมากนะคะสุดท้ายนะคะทำไมถึงน่ากังวลนะคะก็เพราะว่าครัวเรือนฐานรากส่วนใหญ่ที่เป็นหนี้มักมีแนวโน้มที่จะติดกับดักหนี้นะคะถ้าในตัวอย่างครัวเรือนเกษตรกรนะคะเราก็จะพบว่าถ้าเรามองไปยาวๆนะคะ8 ปีที่ผ่านมาจะพบว่าหนี้สินต่อครัวเรือนไม่เคยลดลงเลยนะคะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อเราไปดูมันเพิ่มจากอะไรบ้างนะคะเราพบว่ากราฟข้างล่างนะคะก็จะสีต่างๆจะบอกว่านี่เนี่ยเปิดเมื่อปีไหนนะคะสีฟ้าๆจะเปิดเมื่อปีเก่าๆนะคะสีแดงๆเปิดเมื่อปีใหม่ๆนะคะสิ่งที่พบก็คือหนี้ที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีนี่นะคะมาจาก2 ส่วนนะคะ1คือหนี้เดิมก็จ่ายไม่ได้นะคะหนี้ใหม่ก็ก่อขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็กลายมาเป็นวงจรนะคะทำให้ติดอยู่ในกับดักหนี้นะคะกับดักหนี้ตรงนี้ของครัวเรือนฐานรากมันบอกอะไรเรานะคะมันก็บอกว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องร่วมคิดร่วมกันแก้ไขนะคะก่อนที่ครัวเรือนจำนวนมากจะติดอยู่ในกับดักที่เราจะไม่สามารถพาเขาออกไปได้นะคะก่อนที่จะไปดูถึงวิธีทางแก้นะคะมาดูว่าต้นตอของการเป็นหนี้ของครัวเรือนฐานรากมาจากอะไรบ้างนะคะสามต้นตอสำคัญนะคะ1คือความจำเป็นนะคะเขามีปัญหาเศรษฐกิจการเงินนะคะดังนั้นเขาต้องพึ่งพิงสินเชื่อนะคะ2เป็นหนี้เพราะไม่รู้นะคะมีครัวเรือนจำนวนมากที่ไม่เท่าทันผู้อื่นไม่เท่าทันสถาบันการเงินแล้วก็ไม่เท่าทันนโยบายของรัฐด้วยนะคะ3เป็นหนี้เพราะนโยบายของรัฐเองนะคะในกรณีศึกษาของเกษตรกรเราพบเยอะเหมือนกันนะคะที่ภาครัฐพยายามส่งเสริมการเกษตรต่างๆให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแต่สุดท้ายไม่ได้ follow up นะคะทำให้ครัวเรือนก็เป็นหนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพได้นะคะมาดูปัญหานิดนึงค่ะปัญหาของครัวเรือนฐานรากมีอะไรบ้างนะคะข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับหลายท่านนะคะ3ปัญหาสำคัญทางการเงินของครัวเรือนฐานรากนะคะ1ทราบอยู่แล้วนะคะก็คือรายได้น้อยนะคะ 27% เนี่ยมีรายได้ไม่พอรายจ่ายจำเป็นนะคะ 41% ไม่มีพอจ่ายชำระหนี้นะคะ2มีรายได้ไม่แน่นอนนะคะมีความเปราะบางสูงนะคะถ้าดูเกษตรกรเนี่ย1 ใน 3 ปีจะเจอสักครั้งหนึ่งที่มีรายได้ตกต่ำนะคะไม่ว่าจะเป็นการจากภัยพิบัติหรือว่าจากราคาพืชผลนะคะแต่ที่มองแล้วอาจจะยังไม่เห็นชัดแล้ววันนี้เราพยายามทำให้เห็นได้ชัดก็คือว่าถ้าเรามามองข้อมูลรายได้รายจ่ายนะคะเป็นรายเดือนนะคะสิ่งที่พบปัญหาสำคัญของพี่น้องครัวเรือนฐานรากก็คือปัญหาสภาพคล่อง
ระหว่างเดือนนะคะถ้าเรามองรายปีเราจะมองไม่เห็นเลยนะคะด้วยความที่เขามีรายได้ไม่ประจำนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะมีหลายเดือนต่อปีที่รายได้น้อยกว่ารายจ่ายนะคะเกิดปัญหาสภาพคล่องนะคะซึ่งทั้งหมด3ปัญหานี้มันทำให้เขาต้องพึ่งพิงสินเชื่อนะคะเป็นหลักถามว่าทำไมต้องพึ่งพิงสินเชื่อพอเราไปดูเรื่องของเงินออมเรื่องของประกันภัยนะคะก็พบว่าครูเหล่านี้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการบริหารจัดการเงินได้นะคะการออมนะคะเมื่อเราไปดูการออมเมื่อแยกตามประเภทของสินทรัพย์ในการออมนะคะสินทรัพย์ทางการเงินสินทรัพย์ที่มีความสภาพคล่องสูงนะคะแล้วก็สินทรัพย์ที่ไม่ค่อยมีสภาพคล่องนะคะก็พบว่าหลักๆการเงินออมของเขาไม่ได้อยู่ในสินทรัพย์ทางการเงินเลยนะคะเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องต่ำต่างๆนะคะเงินออมก็ยังไม่สามารถที่เป็นการไปช่วยเขาในการบริหารจัดการการเงินได้ดีนักนะคะประกันภัยก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็ประกันภัยเป็นประกันชีวิตนะคะแต่ว่าประกันการความไม่แน่นอนของรายได้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเลยนะคะสรุปก็คือเขายังไม่สามารถใช้เครื่องมือทางการเงินอื่นๆในการบริหารจัดการการเงินได้สินเชื่อถึงเป็นคำตอบสำคัญของเขานะคะขอไปต่อว่าเมื่อเขาเป็นหนี้ถามว่ามีปัญหาอะไรทำไมกลายเป็นต้องติดกับดักหนี้นะคะสี่ต้นตอสำคัญนะคะ1คือเรื่องของปัญหาระบบการเงินฐานรากไทยนะคะปัจจุบันเราอาจจะยังไม่มีข้อมูลมากพอนะคะสำหรับครัวเรือนกลุ่มเหล่านี้ที่มีรายได้ไม่ประจำนะคะทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามศักยภาพอาจจะปล่อยมากเกินศักยภาพนะคะแล้วด้วยความที่เขาใช้สถาบันการเงินนอกระบบและจำนวนมากด้วยนะคะก็ทำให้สถาบันการเงินเมื่อไม่ได้มีการแชร์ข้อมูลร่วมกันเนี่ยมันง่ายมากที่อย่างที่บอกว่าสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อไปเกินศักยภาพได้นะคะระบบการเงินฐานรากก็ยังไม่สามารถที่จะให้ผลิตภัณฑ์การเงินที่มีรูปแบบที่เหมาะสมกับครัวเรือนฐานรากได้ที่เขามีรายได้ไม่ประจำนะคะงั้นสัญญาสินเชื่อส่วนใหญ่ที่ให้กู้ไปเป็นสัญญาสินเชื่อที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในวิสัยที่จ่ายได้จริงๆนะคะประเด็นที่2ที่ทำให้เป็นหนี้แล้วติดกับดักหนี้ก็คือกลับมาที่ปัญหาเศรษฐกิจการเงินเหมือนเดิมนะคะครัวเรือนกลุ่มฐานรากเป็นครัวเรือนที่เปราะบางกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะดังนั้นปัญหาการชำระหนี้มีอยู่บ่อยครั้งแน่นอนนะคะ3เขาไม่มีความรู้นะคะอาจจะยังไม่มีความรู้มากพอในการบริหารจัดการหนี้นะคะไม่ทราบว่าเป็นหนี้เราต้องทำอย่างไรทำให้หนี้จาก10,000 บาทกลายเป็นล้านบาทได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือกับดักในเรื่องของนโยบายนะคะสิ่งที่เราพบนะคะเราศึกษานโยบายพักหนี้นะคะของภาครัฐที่ทำกันอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะคะโดยใช้ข้อมูลธกส.นะคะเราพบว่าครัวเรือนเกษตรกรไทยทั้งหมดเนี่ยกว่า 41% เนี่ยอยู่ในโครงการพักหนี้อย่างน้อย4 ปีแล้วนะคะสิ่งที่พบก็คือผลกระทบตรงนี้ค่ะถ้ายิ่งอยู่นานยิ่งทำให้การสะสมหนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะนโยบายพักหนี้เหล่านี้เป็นนโยบายที่ช่วยเพียงระยะสั้นแต่ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะเป็นพ่อแม่รังแกฉันนะคะทำให้เขาติดอยู่ในวงจรหนี้ได้ในระยะยาวนะคะนโยบายเหล่านี้ต้องจำกัดอยู่เพียงเฉพาะแค่ช่วยในระยะสั้นเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นบางกลุ่มเท่านั้นเองนะคะขมวดตรงนี้ค่ะเมื่อกี้เราบอกว่าเกษตรกรเป็นครัวเรือนฐานรากเป็นหนี้แล้วติดกับดักหนี้นะคะเมื่อติดกับดักหนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกับดักแห่งการพัฒนาได้อย่างง่ายๆนะคะการที่มีภาระหนี้สูงนะคะ1คือฉุดรั้งแน่นอนคือความสามารถในการเข้าถึงสินเชื่อในอนาคตในการลงทุนในการปรับตัวเพิ่มศักยภาพนะคะภาระหนี้สูงทำให้เขาขาดภูมิคุ้มกันไม่สามารถรับมือกับปัญหาใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตด้วยนะคะตรงนี้ก็จะทำให้เขาขาดความสามารถในการชำระหนี้นะคะพึ่งพิงสินเชื่อมากขึ้นก็วนลูปกลับมาทำให้เมื่อติดในกับดักหนี้ก็จะติดอยู่ในกับดักแห่งการพัฒนานะคะเป็นหน้าสุดท้ายนะคะจะชวนคิดว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาหนี้ได้อย่างไรอย่างยั่งยืนนะคะแน่นอนค่ะเป็นหนี้ก็ต้องแก้หนี้นะคะสำคัญต้องแก้หนี้เดิมนะคะโดยพยายามที่จะปลดหนี้เดิมให้ได้ในระยะยาวนะคะโดยการปรับโครงสร้างหนี้ให้ตรงตามศักยภาพนะคะซึ่งอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ว่ามีความท้าทายสูงเพราะมีคนเป็นหนี้จำนวนมากนะคะแล้วการปรับโครงสร้างหนี้ให้ตรงตามศักยภาพก็ต้องทำเคส by เคสและศักยภาพจริงๆก็ไม่ง่ายที่จะทราบนะคะเป็นรายของรายคนนะคะ
แต่ปัญหานี้เราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาแค่หนี้เท่านั้น มีปัญหาต่างๆในหลากหลายมิตินะคะดังนั้นถ้าจะแก้หนี้ให้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็ต้องแก้อย่างครบวงจรนะคะจะต้องมีทั้งการแก้จนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มศักยภาพทำให้เขามีความสามารถในการชำระหนี้คืนได้และไม่พึ่งพิงสินเชื่อในอนาคตนะคะต้องมีนโยบายที่สร้างภูมิคุ้มกันนะคะเพื่อให้ลดความเปราะบางนะคะแล้วก็ลดการพึ่งพิงสินเชื่อด้วยนะคะและแน่นอนก็จะต้องมีนโยบายที่สร้างความรู้ทางการเงินนะคะให้เขามีความตระหนักรู้ก่อนกู้แล้วก็รู้ว่าจะทำอย่างไรถ้าเป็นหนี้แล้วนะคะการแก้อย่างยั่งยืนก็จะต้องมีการพัฒนาระบบการเงินฐานรากนะคะให้ทำงานอย่างให้ดีขึ้นนะคะให้สามารถปล่อยสินเชื่อให้สามารถมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีรูปแบบที่เหมาะสมกับครัวเรือนฐานรากที่มีรายได้แบบไม่ประจำเหมือนพวกเรานะคะทำให้ระบบการเงินเนี่ยสามารถallocate หรือให้การเงินเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้จริงๆนะคะนอกจากนั้นแก้หนี้อย่างยั่งยืนต้องอาศัยนโยบายภาครัฐนะคะที่มุ่งเป้าชัดเจนและมองในระยะยาวนะคะไม่ทำลายแรงจูงใจของครัวเรือนที่ไม่ให้เขาช่วยตัวเองเป็นต้นนะคะและสุดท้ายนะคะเราเห็นแล้วว่าปัญหานี้มีองค์คาพยพต่างๆร่วมมากมายนะคะการแก้หนี้แก้หน่วยงานเดียวไม่ได้นะคะจะต้องร่วมมือกันในทุกๆภาคส่วนนะคะแล้วก็งานวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะให้ทุกๆภาคส่วนที่อยู่ในองค์คาพยพเนี่ยมาแชร์ร่วมกันนะคะในสิ่งที่ต่างคนต่างทำนะคะแล้วก็มาลองคิดด้วยกันว่าเราจะร่วมกันทำอย่างไรเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาของครัวเรือนกลุ่มสำคัญนี้ของประเทศเรานะคะขอบคุณมากค่ะ